เกิดอะไรขึ้นแมทพิรณีโพสต์ตัดพ้อสัญญาณแห่งการจากลาคล้ายมีปัญหาความรักทำเอาชาวเน็ตหูผึ่งตาล็อกแรกแล้วหนึ่งค่ะหลังจากนางเอกสาวแมทพิรณีโพสต์ข้อความคำคมตัดพ้อเรื่องความรักลง IG Story ขายสถานะหัวใจกำลังมีปัญหาโดยมีเนื้อหาระบุว่าสัญญาณแห่งการจากลาแล้วแต่เลยคือคำที่น่ากลัวที่สุดเป็นคำพูดที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์กำลังจะจบลงเพราะไม่ใส่ใจอีกต่อไปแล้วนอกจากนี้ยังมีข้อความแคปชั่นอื่นๆอีกว่าคนไม่สวยก็ต้องทานข้าวคนเดียวคนไม่สวยก็ต้องคุมงานเองเหนื่อยหน่อยนะงานนี้คงต้องจับตาดูกันให้ดีค่ะว่าสถานะหัวใจของสาวแมทพิรณีจะยังแฮปปี้ดีกับหนุ่มสงกรานต์เตชะนรงค์หรือเปล่าพอช่วงหลังก็ไม่ค่อยเห็นทั้งคู่อวดซีนหวานกันสักเท่าไหร่ค่ะ